out for its targeting sensor. Initiated. Yeah! Something's aiming at us. That one's not that good at long distances. Get ready. I got him. Something's aiming at us. I got him. Be careful. Look, look. Look out for its targeting sensor. Something's aiming at us. Get ready. Get some! Don't pull its sound right off! So weird too. I don't know. Emergency lockdown for this area has been disabled. That's two. One more to go. Intruders detected. Please remove them from the premises. Eat us again. You're like a damn rat in a maze. It really doesn't like you, huh? Whatever. Let's just get this over with. Move, you. This friggin' thing is tough as hell. It's way stronger than the walkers. Look, look. Now. Jump, you.
site locations has been disabled. Please complete a manual reboot of the power plant controller to fully restore operations. All right, we made it. Now where do we find the main power terminal? สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงมอดภาษาไทยนะครับเกม Pragmata นะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เข้ามา2ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับก็เข้ามาแล้วก็ให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับก็ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับไม่งั้นก็มันจะให้ไปล็อกอินหรือว่าสมัครภายหลังอีกครั้งนึงนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ให้มาตรงนี้คำอธิบายนะครับเครดิตก็ตามนี้เลยนะครับแปลมือสมัครเล่นนะครับก็1ก็ให้ดาวน์โหลด REF นะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับ Framework นะครับก็เข้ามาก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ให้เลือก Slow Download นะครับโอเคผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวมอดนะครับก็ให้ดาวน์โหลดตรงนี้แมนนวลนะครับก็เข้ามาหน้าลิงก์นี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ slow download รอ5 วิเหมือนเดิมนี่โอเคผมดาวน์โหลดมาทั้งคู่แล้วนะครับก็ไปดูที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็ให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับโดยการคลิกขวานี่แตกไฟล์แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราจะแตกไฟล์นะครับแล้วก็กดแตกไฟล์ได้เลยมันจะเด้งหน้าต่างมาแบบนี้นะครับอีกตัวหนึ่งคลิกขวาแล้วทำเหมือนเดิมนะครับแตกไฟล์ถ้าไวไปก็กดหยุดคลิปได้นะครับแล้วก็ให้เราทำการเปิด2หน้านี้ไว้นะครับแล้วไปหาโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับสตรีมก็เข้าตามผมได้เลยนะครับก็ได้ซีนะครับหรือว่าได้ที่เราติดตั้งไว้นะครับแล้วก็โปรแกรมไฟล์นะครับนี่คูณ86นะครับเสร็จแล้วให้มองหาโฟลเดอร์สตรีมนะครับนี่เจอแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็สตรีมแอปนะครับนี่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใน Common นะครับนี่แล้วก็มองหาชื่อเกมนะครับอันนี้แล้วก็กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการลากไฟล์ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับก็วางลงไปได้เลยอันนี้ก็ลากเข้าไปทั้งโฟลเดอร์ได้เลยนะครับผมลงไว้แล้วก็มันจะเป็นการลงทับนะครับนี่โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็กดปิดทุกอย่างไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปกดเล่นเกมดูนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคมันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้มานะครับนี่สังเกตตรงนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นก็กดตรงนี้แล้วก็มองหาหัวข้อนี่ไฟล์โหลดเดอร์นะครับตรงนี้ให้ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับนี่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กดปิดไปนี่ถ้าใครตั้งค่าตะกี้แล้วมันไม่ขึ้นภาษาไทยนะครับก็ให้ทำการเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ให้ทำการออกเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเกมก็จะได้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับตัวเกมจะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยก็ใครติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับก็หากชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ